มาดูเห็ดโคนน้อยหลังห้องวันที่9เดือน6อู้ออกใหญ่เลยสมบูรณ์มากที่2 3 4แล้วก็มีอันนี้อีก2รอบนั้นสั่งไป5อีก2อันนู้นของเก่าแล้วก็อันนี้ทุบอันแรกก็ยังอยู่เดี๋ยวขอเก็บก้อนก่อนนะคะแล้วจะดูว่าดอกได้กี่ขีดตัดขาเห็ดเสร็จแล้วดอกใหญ่มาก